is falling, will you be there to hold me when I'm drunk, sleeping in taxis? เนื้อเพลงภาษาอังกฤษนะคะที่ตั้งคำถามน่าคิดค่ะว่าถ้าฉันเป็นคนที่ไม่ดีพร้อมเธอจะยังรับได้หรือไม่นี่คือ Drunk Sleeping in Texas นะคะซิงเกิลล่าสุดของนักร้องนักแต่งเพลงสาวลูกครึ่งอิตาเลียนวาเลนติน่าพลอยค่ะหลายๆคนนี่อาจจะเคยเห็นเธอรู้จักกันมาบ้างนะคะจากการประกวด Miss Universe Thailand ปี2018หากอีกด้านเธอเป็นนักร้องนะคะที่ค่ายสตรีมมิ่งชื่อดัง Spotify ยกให้เป็นศิลปินหน้าใหม่มาแรงในเอเชียปี2019ค่ะนอกจากจะเป็นศิลปินทำงานเบื้องหน้าแล้ววาเลนติน่ายังก้าวไปสู่งานเบื้องหลังร่วมแต่งเพลง XL นะคะให้กับเพื่อนสนิทซิลวี่ภาวิดาด้วยซึ่งได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยค่ะในฐานะกระบอกเสียงของผู้หญิงที่ชูประเด็นการยอมรับรูปร่างที่หลากหลายคือมันถึงเวลาที่ประเทศไทยเปิดยอมรับทุกรูปแบบของผู้หญิงไม่ใช่ว่าผมจะสวยหรือคือ the only สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุขค่ะก็แค่เป็นตัวของตัวเองของเขา so it's just business ของเขาอะแบบใช่ค่ะเราเป็นใครที่จะต้องมานั่งตัดสินว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคุณต้องแก้มแบบนี้นะพอยังโดนมาเลยว่าแบบแก้มใหญ่ต้องฉีดโบท็อกซ์นะอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะก็ฉันอยากแก้มยุ้ยอะน่ารักดีจะตาย นอกจากเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาแล้วนะคะวาเลนติน่าเขาก็วางแผนเอาไว้ค่ะว่าจะปล่อยอัลบั้มเต็มในช่วงต้นปีหน้าซึ่งก็หวังนะคะว่าจะมาถูกที่ถูกเวลาพร้อมกับการกลับมาของงานในวงการบันเทิงและถ้ามีโอกาสมีอีกฝันนึงค่ะอยากจะเป็นนักเขียนด้วยนะคะเราควรแชร์สิ่งนี้กับคนอื่นไหมก็เลย